ครับโอ้โหอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับพายุเข้าครับมะม่วงบักม่วงล้วนครับพี่น้องลูกมากมึงหนึ่งอันได้ปะท่านโอ้โหกำลังมาครับเด้อเป็นไงเด้อมันตกคำจอเด้แรงมากเลยครับแมวไงไม่ต้องโอ้ยยังตกข้าวไปไงมาเลยพี่น้องโอ้บุญนันต้นยุค่ากระจกลมแห้งครับโอ้ลมใหม่ครับพี่น้องลมกับลมแรงมากเลยโอ้โอ้โอ้ตีนะตีนะดูทางนู้นครับโอ้ฝุ่น